วัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับถ้าใครมีแพลนมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์อาจจะถามว่าถ้าเราเดินทางที่สวิตด้วยรถไฟเราจะซื้อตั๋วแบบไหนดี Swiss Travel Pass หรือว่า Pass แบบอื่นๆก็โอเคไหมอย่างเช่น Graubünden Pass หรือว่า Telepass ก็โอเคไหมและพาสแบบนี้จะแตกต่างกันยังไงในวิดีโอนี้ผมพยายามอธิบายรายละเอียดทุกออปชันที่เรามีถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวิตและเดินทางด้วยรถไฟนะครับทุกคนโอเคมาดูกันครับในวิดีโอนี้ผมพยายามโชว์และอธิบายออปชันต่างๆที่เรามีถ้าเรามาเที่ยวที่สวิตนะครับคลิปนี้ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นผมจะมีหลายขั้นต้นเริ่มต้นผมจะอธิบาย Swiss Travel Pass ที่หลายๆคนอาจจะเคยรู้มาบ้างอันดับ2ผมจะอธิบายตั๋วรถไฟ Pass อื่นๆครับเพราะว่านอกจาก Swiss Travel Pass มีอีกหลายออปชันที่สวิตนะครับอันดับ3ผมอยากจะบอกนิดหน่อยเกี่ยวกับรถไฟพาโนรามาที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนชอบนั่งและชมวิวนะครับและสุดท้ายผมมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังสิ่งนี้เจ๋งมากเพราะฉะนั้นผมแนะนำดูทั้งคลิปเลยครับผมเคยลงคลิปอธิบายเกี่ยวกับ Swiss Travel Pass ไปแล้วถ้ามีใครอยากดูผมไว้ลิงก์ข้างล่างใน description นะครับในความคิดเห็นของผม Swiss Travel Pass ส่วนใหญ่ดีที่สุดแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวถ้าเราถือ Swiss Travel Pass เราสามารถใช้กับรถเมล์รถไฟรถรางเรือและกระเช้าบางที่ทั่วสวิตเซอร์แลนด์ครับสะดวกมากเลยครับและเรามีผลประโยชน์อีกหลายอย่างเช่นเราสามารถใช้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์500แห่งฟรีในสวิตนอกจากนี้กับ Swiss Travel Pass เราสามารถขึ้นภูเขาริกิสตอนเซอร์โฮนและสโตสฟรีครับและยังมีอีกกระเช้าหลายๆที่ที่เราสามารถใช้ลดราคา 50% ตั๋วได้ครับถ้าเราเลือก Swiss Travel Pass เราสามารถเลือกได้ระหว่าง Swiss Travel Pass ธรรมดากับ Swiss Travel Pass Flex กับ Swiss Travel Pass ธรรมดาเราต้องใช้ตั๋ววันติดต่อกันเลยเช่นตัวอย่างถ้าคุณซื้อ6วันเริ่มต้นวันไหนคุณต้องใช้เลยภายใน6วันครับถ้าเราเลือก Swiss Travel Pass Flex เราสามารถเลือกวันตามสบายได้ภายใน30วันว่าเราจะใช้วันไหนครับนี้คือราคาของ Swiss Travel Pass สำหรับผู้ใหญ่ครับถ้าใครอยากเช็คราคากดพักคลิปตอนนี้เลยครับสำหรับใครอายุต่ำกว่า25ได้ลดราคา 30% ครับผมจะแอดลิงก์ไว้ข้างล่างถ้าใครอยากอ่านข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับ Swiss Travel Pass และผมอยากจะเพิ่มบอกว่าส่วนใหญ่เราไม่ต้องจองที่นั่งในรถไฟและถ้ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วเราต้องแค่โชว์ Swiss Travel Pass นี่เองครับโอเคนอกจาก Swiss Travel Pass ในประเทศสวิตมีอีกหลายๆ Pass ต่างๆครับที่แตกต่างจาก Swiss Travel Pass คือว่าเราไม่สามารถใช้เดินทางทั่วสวิตได้คือเขาจำกัดเขตเพราะฉะนั้นราคาของ Pass อื่นๆก็ถูกกว่าครับอาจจะมีบางคนที่เคยได้ยิน Pass ที่ชื่อว่า Telepass มาบ้างแล้วคล้ายๆ Swiss Travel Pass กับ Telepass เราสามารถนั่งรถเมล์รถไฟและเรือได้ครับ Telepass เป็นตั๋วที่ใช้อยู่ในเขตภาคกลางของสวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นราคาถูกกว่า Swiss Travel Pass ถ้าใครอยากเช็คราคากดพักคลิปตอนนี้ได้เลยครับผมก็แอดลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับถ้ามีใครอยากอ่านข้อมูลรายละเอียดครับแต่ว่าพักกลางที่สวิตมีสถานที่ไหนบ้างอย่างเช่นเมืองที่นักท่องเที่ยวรู้จักดีคือว่าเมืองลูเซิร์นหรือว่าภูเขาริกิจากภูเขาริกิเรามีทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับและแถวลูเซิร์นมีอีกทะเลสาบและภูเขาหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าเราถือเทลพัสเราเที่ยวได้แถวลูเซิร์นนั่งเรือชมวิวขึ้นภูเขาหลายลูกเลยครับในเว็บไซต์ของ Telepass มีอีกรายชื่อสถานที่ที่เราเดินทางไปได้ครับอีกประมาณ1หรือ2อาทิตย์ผมจะลงคลิปที่ผมไปเที่ยวแถวเขตภาคกลางของ Telepass นี่เองถ้าใครอยากเห็นคลิปนี้กดติดตามได้เลยครับถ้าใครมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์และชอบเที่ยวแบบธรรมชาติ
กราบินเดนพอสอาจจะเป็นออปชั่นที่น่าสนใจเหมือนกันครับกราบินเดนอยู่ภาคทิศตะวันออกและเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์แถวกราบินเดนมีภูเขาและหุบเขาที่เป็นธรรมชาติมากสำหรับคนที่ชอบเดินเขาเหมาะมากเลยครับหรือถ้ามีใครอยากไปเที่ยวแถวดอโวสหรือแซนต์มอริทซ์อาจจะเหมาะด้วยนะครับและรถไฟพาโนรามาส่วนใหญ่ผ่านกราบินเดนนะครับเพราะฉะนั้นกราบินเดนพอสอาจจะน่าสนใจอยู่แต่ว่าผมจะพูดเรื่องรถไฟพาโนรามาตอนสุดท้ายของคลิปนี้ครับโอเคตอนนี้อาจจะมีบางคนถามว่ากราบินเดนพอสเวิร์กยังไงครับและพูดตรงๆอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยครับมีพาสแบบ2วันและ5วันนะครับถ้าเราเลือก2วันเราต้องระบุวันใช้ภายใน7วันถ้าเราเลือก5วันเราต้องระบุวันใช้ภายใน14วันนอกจากนั้นเราต้องเลือกอีกสิ่งหนึ่งมีโซนกราบินเดนเหนือกับโซนกราบินเดนใต้หรือทั้ง2อย่างก็ได้เลยครับผมคิดว่า complicate นิดหน่อยอย่างเช่นแซนต์มอริทซ์อยู่ในโซนใต้ของกราบินเดนเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านรายละเอียดแผนที่ดีเลยในล่วงหน้าก่อนซื้อตั๋วครับมีอีกพาสหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่พาสนี้ชื่อว่า Erlebniskart สถานที่ที่หลายๆคนรู้จักในเขตของ Erlebniskart นี้มีอย่างเช่น Interlaken Zermattโลยคาร์บอดและอีกหลายๆสถานที่ครับนอกจากสามารถได้นั่งรถไฟถ้าเรามีตั๋ว Erlebniskart เราก็มีโอกาสนั่งเรือหรือขึ้นภูเขาจ่ายตั๋วแค่ 50% ครับตั๋ว Erlebniskart มีแบบ2วัน3วันและ5วันครับและเรามีเวลา1เดือนที่เราเลือกว่าเราจะใช้วันไหนเพราะฉะนั้นสะดวกมากเลยครับและผมจะแอดลิงก์ที่มีข้อมูลรายละเอียดกว่านี้ข้างล่างนะครับและสุดท้ายผมอยากพรีเซนต์อีกพาสหนึ่งชื่อว่า Regional Postberner Oberland ชื่อของพาสนี้ยาวหน่อยเนาะทุกคนสถานที่ที่มีชื่อในเขตของพาสนี้มีเช่น Interlaken เหมือนของ Erlebniskart และก็มีบริเวณแถวภูเขายุงฟราวเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากขึ้นไปบนยอดภูเขาของยุงฟราวพาสนี้ใช้ไม่ได้ถึงครับต้องจ่ายเพิ่มครับแต่ว่าเขตของพาสนี้ก็มีหลายๆสถานที่ที่น่าเที่ยวมากเลยครับเว็บไซต์มีรายชื่อแบบรายละเอียดเลยครับผมจะแอดลิงก์ข้างล่างเนาะถ้าเราซื้อ Regional Postberner Oberland เราเลือกได้ระหว่าง3วัน4วัน6วัน8วันและ10วันครับแต่ว่าเสียดายที่เราต้องใช้วันติดกันเลยครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่สวิตเซอร์แลนด์มีพาสหลายแบบเลยแต่ว่าพูดตรงๆถ้าใครไม่อยากยุ่งยาก Swiss Travel Pass เป็นตั๋วที่สะดวกที่สุดแล้วครับแต่ราคาอาจจะแพงนิดหน่อยกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้คือนั่งรถไฟพาโนรามารถไฟพาโนรามาดังมีเช่น Golden Pass Glacier Express Bernina Express Gotthard Panorama Express และ Voralpen Express นะครับส่วนใหญ่เราสามารถขึ้นรถไฟพาโนรามาได้ถ้าเรามี Swiss Travel Pass หรือว่า Pass ของเขตที่รถไฟวิ่งผ่านไปอย่างเช่นตัวอย่างถ้าเราถือ Swiss Travel Pass หรือว่า Graubünden Pass เราสามารถนั่งได้ของสาย Bernina Express แต่ว่าเราต้องจองที่นั่งและเสียเงินเพิ่มนิดหน่อยครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ฟรี 100% เนาะผมแนะนำควรจะอ่านข้อมูลก่อนไปเที่ยวครับหรือไม่ก็ไปถามที่เคาน์เตอร์ของ SBB ได้ครับตอนนี้ผมมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือที่สวิตเซอร์แลนด์มีหลายๆเมืองกับสถานที่ที่ถ้าเราพักที่โรงแรมเราจะได้ตั๋วรถเมล์รถรางรถไฟฟรีเฉพาะในเขตตัวเมืองของที่เราพักครับอย่างเช่นมีเมืองหรือว่าสถานที่ไหนบ้างมีทิจิโนลูเซิร์นกราอุบินเดนโลซันมอนเตรอร์จีนีวาบาเซลเบิร์นทูนและซังกาเลนครับผมคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์มากครับเพราะว่าเช่นถ้าเราเที่ยวแถวติจิโนเราได้ตั๋วฟรีนั่งรถไฟขึ้นภูเขาหรือว่าถ้าเราค้าง2คืนที่แซนต์มอริทซ์เราจะได้ตั๋วขึ้นกระเช้าได้เนาะเพราะฉะนั้นก่อนบุ๊กโรงแรมผมแนะนำเขียนข้อความหาโรงแรมถามว่าถ้าเราพักที่นี่เขามีตั๋วรถฟรีให้ไหม
ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับสำหรับชมวิดีโอนี้ถ้าใครมีความถามข้างล่างในคอมเมนต์ได้นะครับและถ้าใครยังไม่ subscribe ได้นะผมลงคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับโอเคมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ